สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายการ 5 Minutes Meal ทำอาหารง่ายภายใน5 นาทีแทนนี่มาจากประเทศไทยวันนี้เราจะมาทำเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่กันนะคะมาดูกันเลย